ขนาดว่าเราเนี่ยทำครั้งแรกแล้วเราติดเลยเนี่ยเรายังรู้สึกว่าเรายังต้องใช้ความพยายามค่อนข้างมากมันไม่ง่ายเลยจริงๆเราแพลนว่าเราจะมีบุตรตั้งแต่ก่อนแต่งงานทีนี้ก็คือแบบพอหลังแต่งงานเนี่ยเราก็พยายามมาทุกเดือนเลยจนถึงช่วงปีหนึ่งก็ยังไม่มานะครับก็เลยแบบเราอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยฮะก็เลยแบบลองเปลี่ยนโรงพยาบาลดูเป็นโรงพยาบาลที่2นะฮะก็แบบมียาบำรุงอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยครับก็ยังไม่สำเร็จเราก็เลยมีการลองไปที่แบบแพทย์ทางเลือกเป็นแบบหมอจีนกินยาแบบยาจีนบ้างอะไรเงี้ยฮะก็ประมาณสัก6 เดือนก็ยังไม่สำเร็จเหมือนกันฮะก็เลยแบบลองเปลี่ยนที่ดูนะครับก็จริงๆตอนที่เข้ามาวันแรกนะฮะก็คือเหมือนตัวผมเองยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเราจะทำ IUI ทำ ICSI แต่แค่เรารู้เฉยๆว่าเรามีปัญหาแน่ๆซึ่งหมอก็ให้คำแนะนำที่ดีมากนะฮะก็คืออย่างตอนนั้นด้วยคุณภาพของตัวสเปิร์มเองเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยดีนักอะไรเงี้ยฮะการทำ IUI หมอก็แนะนำว่าอาจจะแบบ success rate อาจจะไม่ได้สูงมากนักอะไรเงี้ยฮะก็เลยแบบหมอตัดสินใจว่าถ้าเป็นเคสแบบนี้แนะนำว่าเป็น ICSI ดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าโอเคก็ทำเลยคุณหมอก็มีการแนะนำให้แบบเรื่องของอาหารเสริมก่อนแล้วแบบช่วงนี้เราควรกินอาหารเสริมอะไรบ้างควรทำตัวยังไงออกกำลังกายหรือไม่ออกกำลังกายยังไงเลยประมาณนี้ครับอันนี้คือส่วนที่1พอเริ่มเข้ากระบวนการปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเรามีปัญหาแบบหลายส่วนคือแบบทุกอย่างคือทุกขั้นตอนเนี่ยดูจะเสมือนจะไม่ราบรื่นแต่สุดท้ายก็คือเหมือนค่อยๆผ่านมาได้ทุกขั้นตอนนะต่างตอนที่เก็บไข่เองเนี่ยไข่ตั้งต้นนะฮะก็เหมือนกับว่าอาจจะแบบมีปริมาณไม่ได้เยอะมากนักนะฮะเมื่อเทียบกับตัวอายุหรือแบบตำแหน่งของตัวรังไข่เองเนี่ยก็อาจจะแบบอยู่ในตำแหน่งที่อาจจะเก็บยากต้องคอยลุ้นอย่างเงี้ยฮะแล้วก็รวมถึงแบบเรื่องของการเติบโตของไข่เนี่ยอาจจะแบบเติบโตไปแบบไม่พร้อมกันทัทีเดียวทีนี้มาสเต็ปถัดไปหลังจากที่เก็บไข่แล้วเนี่ยมีการผสมเนาะผสมปุ๊บเนี่ยเราได้ประมาณสัก10 ฟอง10 ฟองซึ่ง10 ฟองนี่ก็ไม่เยอะไม่น้อยก็กลางๆเนาะจาก10 ฟองเนี่ยเราก็ค่อยๆลุ้นมันเรื่อยๆทีละวันนะวันที่1จาก10ก็เหลืออยู่สัก8ใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่ามาทีนึงวันที่5เลยก็คือเหลือโตที่เป็นบลัสตามเกณฑ์เนี่ยจริงๆอยู่แค่4 ฟองแล้วก็มีบลัสที่เกิดจากวันที่6เนี่ยอีก1 ฟองดังนั้นเราก็เลยเหมือนเรามีบลัสจริงๆ5ด้วยคุณภาพของตัวไข่เองเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบเกรด AA ทั้งหมดอะไรเงี้ยก็คือแบบเกรดก็จะแบบอยู่ในช่วงกลางๆพอเกรดกลางๆปุ๊บเนี่ยเราก็มีความกังวลใจแล้วว่าเกรดกลางๆของเราเนี่ยจะไปต่อได้ไหมก็คือจาก5 ตัวเนี่ยคุณหมอก็แนะนำว่าควรตรวจโครโมโซมประมาณสัก4 ตัวที่สามารถตรวจได้มีอยู่แค่4 ตัวฟองน้องที่เกิดณเดย์ที่6อะค่ะน้องมีขนาดเล็กมากแบบเป็นเกรด C ซึ่งคุณหมอไม่แนะนำให้ตรวจเพราะว่ามันอาจจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีกับน้องอะค่ะเราก็เลยตัดสินใจส่งตรวจแค่4 ตัวก็ต้องบอกว่าพอผลออกมาจริงๆเนี่ยเราได้ตัวที่สมบูรณ์ทั้ง4 ตัวเลยก็ถือว่าก็แฮปปี้ครับกับ processปรับค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะปกติผมเป็นคนนอนดึกแบบดึกมากๆเลยทีนี้คือพอช่วงที่เราเข้ากระบวนการเนี่ยคุณหมอบอกขอให้เข้านอนประมาณ3 ทุ่มแล้วก็ขอให้พยายามหลับให้ได้ประมาณช่วง4 ทุ่มอย่างเงี้ยแล้วก็ทานวิตามินที่คุณหมอแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งของคุณผู้ชายเห็นชัดมากตรงที่คุณภาพของสเปิร์มนะฮะคือแบบเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยใช่แต่สำหรับของตัวผู้หญิงเองอะค่ะแต่คุณหมอเนี่ยพยายามปรับให้บอกว่าให้ลงมานอนให้มันหัวค่ำขึ้นก็คือให้เริ่มเข้านอนแต่3 ทุ่มแต่ตั้งแต่คุณหมอเนี่ยแนะนำว่าแบบจะต้องทานให้ครบ5 หมู่ปรุงสุกสะอาดแล้วก็ทานน้ำให้เพียงพอรู้สึกได้ว่าสุขภาพปรากฏว่ามันก็ดีขึ้นไปตามกันไปเลยอะค่ะต้องบอกว่าเตรียมใจมาก่อนหน้านี้ค่ะว่าการทำ ICSI เนี่ยเห็นเคสมาเยอะว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนจะสำเร็จในรอบแรกอะค่ะแต่พอเรารู้ว่าเราเป็นหนึ่งในคนที่สำเร็จเนี้ยมันก็รู้สึกแบบไม่เชื่อตัวเองดีกว่าต้องบอกว่าจังหวะแรกที่มีการแอบตรวจว่าตัวเองแบบขึ้น2 ขีดอย่างเงี้ยค่ะยังคิดอยู่เลยว่าแบบไม่จริงยังคิดอยู่ว่าแบบเป็นเพราะยาฮอร์โมนหรือเปล่าที่มันทำให้มันขึ้นแบบนี้ค่ะแต่พอเรากลับมามองอีกมุมนึงก็คือคุณหมอที่พยายามช่วยเรามาทั้งเรื่องคำแนะนำการให้ทานยาอะไรเงี้ยไม่แปลกใจที่มันจะมีวันนี้ต้องบอกอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบสิ่งที่ฉันทำมันสำเร็จผลแล้วก็จริงๆก็รู้สึกว่าถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็คือICSIเนี่ยก็ราคาค่อนข้างสูงเลยพอวันนี้รู้สึกว่าเราทำมาเนี่ยสิ่งที่เราจ่ายไปแล้วสุดท้ายแล้วผลลัพธ์กลับมาเป็นอย่างที่เราคาดหวังผมคิดว่าก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ
พอขึ้นมาถึงสถานที่จริงๆปุ๊บเนี่ยก็คือแน่นอนเลยคือเราคาดหวังความสะอาดซึ่งความสะอาดอันนี้แน่นอนอยู่แล้วคือกว้างขวางทุกครั้งที่มาเนี่ยฮะก็คือแบบผมรู้สึกว่าที่นี่ฮะค่อนข้างเป็นกันเองใช่ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่เนี่ยมีแอปนะก็ลองโหลดดูปรากฏว่าอุ๊ยกลับไปดูย้อนหลังผลตรวจทุกอย่างของเราโหมันดีจังเลยที่มันมีแอปตัวนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้กลับไปทบทวนนะคะว่าเราทำอะไรไปบ้างในที่ผ่านมาประทับใจแล้วก็ใช้งานง่ายสำหรับแอเองอายุ33ก็จริงแต่ถามว่ามันทำให้เรา aware แล้วกันเนาะว่าเราอาจจะคิดว่าเราอาจจะอายุไม่เยอะเพราะที่เราเห็นมาเนี่ยคนนั้นก็ยังท้องได้อายุ35-36แต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะพร้อมในเรื่องของสุขภาพร่างกายเพราะว่าการใช้ชีวิตปัจจุบันในทุกวันนี้เนี่ยมันมีทั้งหลายๆอย่างความเครียดการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปดังนั้นก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเราเนี่ยมีบุตรยากก็เมื่อแต่งงานมาเป็นปีแล้วเหมือนกันซึ่งก่อนหน้านี้เราคิดว่ายังไงก็ท้องได้ดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำเนี่ยขอให้เข้ามาปรึกษาเลยดีกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าตัวเราพร้อมมากน้อยแค่ไหนอะค่ะเพราะว่าที่เนี่ยจะมีแพ็กเกจตรวจสุขภาพที่แบบลึกเลยว่าค่าไข่ของเราคุณภาพมดลูกของเรารวมถึงคุณภาพสเปิร์มมันพร้อมไหมดังนั้นแนะนำว่าให้ตรวจเลยวันนี้ถ้าคนที่อยากจะมีหรือมีแผนว่าจะมีอะค่ะอยากให้ทุกคนมาตรวจก่อนเลยเพื่อที่จะได้รู้แล้วก็วางแผนได้อะค่ะ